Kiss DIY วันนี้มาดูวิธี DIY ตกแต่งช็อกโกแลตเคลือบแอลมอนด์ให้กลายเป็นลูกรักบี้กันค่ะน้องๆจะได้สนุกกับจินตนาการวาดเส้นลงบนช็อกโกแลตไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยเริ่มที่นำช็อกโกแลตไปละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเทลงบนช็อกโกแลตเคลือบแอลมอนด์อีกทีนึงค่ะเคลือบลงไปให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะแล้วก็พักเอาไว้ให้ช็อกโกแลตแข็งตัวสักแป๊บนึงค่ะพอช็อกโกแลตเซตตัวดีแล้วนะคะก็นำไว้ช็อกโกแลตที่เรานำไปละลายแล้วเนี่ยมาวาดตกแต่งเป็นลูกรักบี้ได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็วาดเป็นเส้นยาวตรงกลางค่ะต่อด้วยวาดเป็นเส้นเล็กๆนะคะคาดไปตามเส้นยาวแบบนี้ค่ะเรียบร้อยค่ะช็อกโกแลตรักบี้ของเราน้องๆทำตามได้ง่ายมากๆนะคะที่สำคัญวัตถุดิบหาง่ายมากด้วยลองทำดูนะคะได้ฝึกทักษะการเรียนรู้หลายอย่างเลยละค่ะครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเรานะคะ